Facebook Business Suite 101 สอนวิธีลบเพจ Facebook บนสมาร์ทโฟนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินว่า IT 25 ชั่วโมงผมพายนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการลบเพจนะครับที่เราไม่ใช้นะครับหรือว่าเยอะเกินไปไม่ต้องการนะครับลบไปเลยนะฮะง่ายๆบนมือถือของเรานั่นเองเพื่อนๆสามารถกดตัว I นะครับขวามือบนของคลิปนี้นะจะมีเพลย์ลิสต์สอนนะครับวิดีโอนะครับมากมายนะครับหลายซีรีส์หลายเวอร์ชันนะครับโอ้โห400 กว่าตอนบวกนะครับนะไปดูกันให้จุใจนะครับพื้นฐานนะครับที่ต้องรู้หรือว่าจะสอนทีมงานแล้วก็ไม่มีเวลาก็สามารถโยนช่องนี้ไปได้เลยนะครับนะให้ตัวแทนไปดูก่อนที่จะสอนงานก็ได้นะจ๊ะโอเคก็กดเข้ามาสู่หน้าต่างหลักแบบนี้นะครับนะกดที่ตัวซ้ายมือด้านล่างนะครับกดรีเซ็ตนะก็จะสู่หน้าต่างหลักแบบนี้ให้เรากดตัวขวามือด้านล่างสุดก็มีสี่เหลี่ยมเล็กๆนะกดเข้ามาจะมีป๊อปอัพขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากดคำว่าการตั้งค่านะครับรูปฟันเฟืองกดเข้าไปนะเมื่อกดมาแล้วนะครับก็จะมีการเข้าสู่หน้าต่างการตั้งค่าแบบนี้นะฮะให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับตรงคำว่าตัวเลือกเพจนะสังเกตไหมจะมีคำว่าลบเพจนะครับเป็นรูปกากบาทวงกลมนะครับนะกดเข้าไปเลยนะครับใจเย็นๆนะครับไอ้ลบเพจเนี่ยถ้าเราลบแล้วมันจะหายไปเลยนะเราต้องมีสตินะเข้าใจไหมคำว่ามีสตินะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆบางคนนะเผลอไปลบเพจผิดนะโอ้โหมีคนติดตามเป็นพันคนหมื่นคนลบผิดเกิดอะไรขึ้นช็อกทำใจแล้วก็สร้างเพจใหม่นะทุกอย่างเริ่มต้นได้นะครับนะโอเคนะสังเกตนะครับปุ่มนะครับจะมีปุ่มสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินเนี่ยถ้าเพื่อนๆกดไปนะครับนะลองกดไปนะกดไปนะเพจก็จะหายไปนะหายไปนะดีนะที่เพจที่ลบไปนะครับไม่ได้ใช้งานนะจ๊ะโอเคหายไปนะฮะจริงๆไม่จกจ่าไม่จกตา โอเคนะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ